ลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการต่อสวิงอาร์มให้ยาวออกมานะครับของผมยาวออกมาประมาณ3 นิ้วนะครับในตัวที่ซื้อมานะครับอันนี้หลังจากที่เราลื้อออกมาแล้วนะครับก็ลื้อตามวิธีการนะครับทุกท่านน่าจะทำกันได้นะครับลื้อน็อตทุกตัวออกมานะครับของผมนี่เป็น Suzuki GD 110นะครับผมใส่ยางใหญ่นะครับก็เลยต้องยืดสวิงอาร์มออกมาไม่งั้นมันจะชนอาร์มอันเดิมที่ติดกับรถนะครับหลังจากที่ลื้อมาแล้วนะครับนี่ผ้าเบรกนะครับ3 ปีนะครับจะ3 ปีแล้วนะครับทำการขันน็อตของโชคตัวเดิมออกมานะครับใช้ประแจเบอร์17นะครับขันลงมาก่อนนะครับนะครับขันทั้งบนทั้งล่างนะครับหรือมันเอามาเก็บไว้ก่อนนะครับเจ้าโชคเดิมนะครับใช้โชคเดิมติดรถได้นะครับสำหรับตัวต่อตัวนี้ครับไม่ต้องนี่ครับคือเพลของงานนะครับนี่ครับตัวยืดนะครับ3 นิ้วนะครับยืดจากตัวเดิมมัน3 นิ้วนะครับน็อตค่อนข้างใหญ่มันใจได้นะครับเหล็กหนาแข็งนะครับอันนี้ผมก็ไม่เคยลองทำหรอกครับไม่เคยทำบอกตัวไว้ก่อนผมไม่ใช่ช่างนะครับเพียงแต่ว่าชอบทำแบบนี้นะครับชอบทำเองแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างครบก็เลยก็นะครับลองใส่เข้าไปดูนะครับมันใส่ตรงไหนนะครับจุดต่างๆนะครับนอนเขาให้มาทั้งหมดข้างละ3 ตัวนะครับก็ลองทาบดูนะครับว่ามันเข้ากับตรงจุดไหนรูไหนของน็อตนะครับต้องลองผิดลองถูกนะครับลองหมุนดูสินะครับมันใช่ไหมนะครับไอ้ตัวกลมๆนั่นก็คือเอาไปใช้แทนจุดของโชคเดิมนะครับจุดเดิมของโชคนะครับไอ้ตัวที่กลมๆที่เขาให้มานะฮะส่วนโชคนั่นก็เอามาใส่ไอ้ตัวน็อตยาวๆที่ยืดออกมานะครับลองใส่โชคเข้าไปดูนะครับทำการขันหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับเพื่อมีการขยับขยื่นนะครับนี่ฮะเบอร์17นะครับน็อตตัวนี้นะฮะนะครับอันนี้ครับใส่โชคเดิมเข้าไปนะครับโชคมันจะขยับมาจากจุดเดิมนิดหนึ่งนะครับใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับใส่ตัวที่ยืดเข้าไปแทนนะครับจุดที่ยืดเข้าไปแทนนะครับซึ่งน็อตนี่เขาเชื่อมมาเรียบร้อยนะครับเชื่อมติดมาเลยนะครับเนี่ยประแจเบอร์17นะครับหมุนพอรวมๆไม่ต้องแน่นมากนะครับนี่ครับนี่ก็อีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็ทำแบบเดิมนะครับแบบเหมือนกันอีกข้างหนึ่งนะครับเนี่ยน็อตเขาค่อนข้างใหญ่นะครับที่ให้มานะครับเนี่ยที่ในไอ้ก้อนกลมๆนั่นคือเอาไปใช้แทนจุดโชคเดิมนะครับเนี่ยทำอีกข้างนะครับข้างจะหมุนหลายรอบนะครับเพราะว่านี่ครับพอยืดแล้วมันจะออกมาแบบนี้นะครับยืดมันจะออกมาแบบนี้นะครับนี่ครับดูแล้วน่าจะเข้าใจง่ายนะครับไม่ยากนะครับนี่ครับจะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากที่เรายึดแล้วฝั่งซ้ายขวานะครับทีนี้ก็จะมาดูตัวยึดดัมเบรกนะครับนี่ครับเหล็กรูครับนะครับเก่าเจ้าเดิมนะครับ2 อันนะครับแข็งแรงพอนะครับเชื่อว่ายึดอยู่อันนี้ก็เบรกนะครับยึดไอตัวเบรกนะครับตัวที่มันดึงเบรกหลังนะครับมันต้องอันนี้ก็ต้องต่อนะครับเสร็จแล้วก็ต้องเจียให้มันสวยงามสักนิดหนึ่งนะครับแข็งแรงแน่นอนครับนะครับงานอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับเอาใช้งานนะครับเน้นที่ใช้งานนะครับทีนี้ก็โซ่ต้องต่อนะครับของผมนี่ต่อน่าจะประมาณ8-9 ข้อนะครับนี่ฮะต่อแล้วก็ลองหมุนดูนะครับมันตึงมันหย่อนอะไรไหมนะครับเผื่อว่าถ้ามันหย่อนไปก็ต้องตัดออกอีกนะถ้ามันหย่อนมากๆนะครับก็ลงตัวแล้วนะครับก็ก็ลองหมุนดูนะครับมันติดขัดอะไรตรงไหนนะครับนี่ยืดลงมา3 นิ้วนะครับจากของเดิมเพราะของเดิมนี่เกือบติดนะครับเนี่ย
จะออกมาแบบนี้ตั้งเรียบร้อยนะครับนี่ฮะหลังจากที่เรายืดออกมาละ3 นิ้วนะครับมันจะห่างกันเลยครับเมื่อก่อนของผมนี่เกือบติดนะครับประมาณข้อนิ้วหนึ่งนะครับนิดเดียวนะฮะประมาณไม่ถึงมือนะครับไม่ถึงนิ้วหนึ่งนะครับไม่ถึงนิ้วเลยครับนิ้วข้อนิ้วมือคุณเรานะครับนี่ฮะนะครับดูฝั่งนี้นะครับแน่นหนาถาวรนะครับเช็คดูความเรียบร้อยนะครับที่ว่าแน่นแน่นอนไม่มีปัญหานะครับก็นะถ้าไม่ยืดออกมามัน1ไม่สวยครับเหมือนคนแคะนะครับ2ยืดออกมาแล้วก็มันจะได้ไม่กระแทกนะครับตอนนี้เวลานั่ง2หรือตกหลุมเนี่ยรถมันจะกระแทกนะครับล้อมันจะกระแทกกับข้างบนนะครับเพราะว่าด้วยเขาที่ว่าล้อมันใหญ่นะครับของผมล้อหลังนี่เป็นวงล้อ18 นิ้วนะครับ18 110นะครับ90นะนี่ฮะให้คนทั่วที่สุดนะครับไปลองดูนะครับว่ามีปัญหา